ค้าจองคอร์สเป็นซูชิมาครับได้ครับเดี๋ยวเริ่มคอร์สเลยนะครับค่ะได้ครับตรงนี้เป็นตัว appetizer นะครับจะเป็นตัวคอร์สแรกนะครับตัวนี้จากตัวแครกเกอร์ตอนนี้เป็นแครกเกอร์เพโทลาเต้นะครับข้างบนจะเป็นมูสของมันปูแล้วที่เห็นสีเหลืองๆที่โรยบนตรงมูสมันปูจะเป็นตัวไข่แดงของญี่ปุ่นนะครับเราเอามาหมักกับเกลือแล้วก็ดองไว้แล้วก็มาโขลกเป็นฝอยนะครับและส่วนตัวที่สองนี่จะเป็นทูน่าทาท่าข้างล่างเป็นแป้งทาร์ตนะครับเป็นจอยเลยนะครับวันนี้มีประมาณตัวนี้จะเป็นอาลีเป็นอิกะนะครับหรือว่าเป็นปลาหมึกอันนี้จะมาจากจังหวัดระยองนะครับอันนี้เชฟจะลอกบอกว่าเป็น2 ชั้นนะครับทำให้เขามีความนิ่มมากเลยนะตัวนี้มีที่ระยองเลยครับใช่ครับผมตัวนี้รสชาติถ้าญี่ปุ่นเขาจะมีความหวานกว่าแต่ถามว่าระยองทานไหมคือทานได้ครับมีความแบบว่าคือสูสีกันเลยแต่ราคาเขาถูกกว่าใช่เพราะว่านี่เขาจะใช้สไตล์ว่าพอเขาตกมาปุ๊บเขาก็จะน็อกในเฮดโดรเจนเหลวเลยครับแบบตกมาสดเขาก็จะน็อกใส่ถุงด้วยไนโตรเจนครับเขาจะแข็งให้ทันทีเลยเสิร์ฟนะครับได้ครับเสิร์ฟนะครับเป็นอาลีกะครับตัวนี้
ไปจะเป็นตัวปลาเข็มนะครับ หรือว่าเป็นตัวไซโดริอันนี้จะเป็นจากญี่ปุ่นนะครับจะเป็นตระกูลปลาหนังเงินนะครับ ตัวนี้ตัวนี้คิดคู่กับตัวคิงขนกับต้นหอมนะครับ ตัวนี้ก็เสร็จนะครับไซโยรินะครับเสร็จนะครับไซโยริครับต่อไปตัวนี้จะเป็นตัวปลาชิมาอาจินะครับ ตัวนี้อันนี้เราจะเอาไปหมักกับตัวคอมบุเป็นเวลา3 ชั่วโมงนะครับทำให้เขามีรสชาติและเท็กเจอร์ที่มากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวชิมาจิเขาจะมีความหนึบของเขาอยู่แล้ว แต่พอไปหมักกับตัวคอมบุเขาก็จะว่ามีเท็กเจอร์และความหนึบที่เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้
ห็นเชฟแทนนะครับเดี๋ยวคนนี้เขาจะไม่สวยนะครับ อืมค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวกุ้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นกุ้งอามาอิบินะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไข่ของเขานะครับ อืม ไข่เขาเป็นสีฟ้านะครับ ตัวอามาอิบินะครับ เสริมนะครับ นี่เป็นตัวชูโทโร่นะครับ ตัวนี้มาจากประเทศสเปนนะครับตัวนี้ จะเป็นชูโทโร่เป็นธรรมชาติ อืม นะครับตัวนี้น้ำหนักเขาอยู่ที่ประมาณ150 ถึง 200 กิโลครับ แล้วเขาก็นำมาประมูลที่ประเทศเป็นญี่ปุ่นนะครับนี่ นะครับเป็นตัวชูโทโร่นะครับ ครับผมครับ ตัวอากามิเราจะเอาไปหมักกับตัวเป็นโชโยสุเกะครับ หรือว่าผมเลยว่าแบบหมักประมาณของ2 ชั่วโมงครับทำให้เขามีเท็กเจอร์และรสชาติที่นุ่มแล้วก็เพลนไม่แพ้ตัวชูโกโร่เลยครับตัวนี้อันนี้เป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านนะครับ
เป็นตัวอัตมิสเกะนะครับก็เสริมนะครับเป็นอัตมิสเกะนะครับตัวนี้ก็เสริมนะครับเป็นอัตมิสเกะนะครับต่อไปจะเป็นตัวเป็นตัวนี้นะครับ เราจะกินคู่กับตัวเป็นเกลือลาวานะครับตัวนี้นะครับอันนี้เป็น เกลือเรา ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกลือปกติแล้วถ้าเราเอามือไปจับเขาจะไม่ติดมือแต่ ถ้าตัวเกลือลาวาแล้วเขาจะแบบว่ามีเป็นสีเป็นผงติดมือครับ ค่ะ ใช่ครับตัวนี้บาฟุนนะครับ เป็นแปรงเป็นอุกกาบาต ก็เสร็จนะครับเป็นอูนินะครับก็เสร็จนะครับต่อไปจะเป็นตัวเป็นอานาโกะนะครับ จะเป็นปลาไหลเป็นทะเลนะครับตัวนี้ นี่นะครับทีนี้เราจะนำไปนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยนำมาถอดก้างแล้วก็นำไปย่างเตาถ่านอีกทีนะครับนี่เราจะทาซอสแค่บนตัวหนังเขาเฉยให้เขามีความกรอบแต่เนื้อเราก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับยังเป็นสีขาวเป็นเหมือนเดิม ค่ะ เสร็จนะครับเป็นอานาโกะนะครับ ค่ะอุ๊ยแป๊บนึงนะ ข้างบนจะเป็นตัวซอสทาเล็กนะครับ ที่เคี่ยวมาจากหัวแล้วก็ก้างตัว
เป็นปลาไหลเลยครับ ตัวนี้มีอายุ 5 ปีเลยครับ แค่นะครับนี่เดี๋ยวให้ กับชายเท้าเหรอคะ ใช่ครับผมตัวนี้จะเป็นชายเท้าดองนะครับจะออกเปรี้ยวหวานนะครับตัวนี้ ก็สุดนะครับเหนื่อยนะครับ ผู้ชายถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูปนะครับตอนนี้เราจะขึ้นแล้วก็เราจะนึ่งไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับตัวนี้แล้วก็จะกินคู่กับตัวตับของเขานะครับ อันนี้จะเป็นตัวเป็นเห็ดครับ ที่แบบว่าแค่ให้เขาซึมซับกับตัวของหอยครับให้เขามีกลิ่นหอมอันนี้เราจะฉีดของสาเกเลยครับ แล้วก็นึ่งของ3 ชั่วโมง เชฟจะเอาตัวตับลงไปคลุกกับข้าวนะครับ เป็นตัวเอาบินะครับหรือเปาฮื้อตรงซอสที่ราดเป็นตัวตับผสมกับตัวไข่แดงนะครับ สไตล์เป็นยุโรปนะครับ จะคล้ายๆกับตัวเพคอนซูเม่แต่ตัวเนื้อกุ้งเราจะทำคล้ายๆแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวขนมหวานนะครับ เราจะไม่เหมือนกับทางแต่ว่าที่ร้านอยู่ที่เป็นก้อนสีเหลือง
เป็นตัวเปาเดโลคาสเตล่านะครับก็จะโรยตัวเกลือลาวาตัวนี้จะได้อินสปิเรชันมาจากประเทศโปรตุเกสนะครับ จะเป็นตัวไข่หวานของทางร้านครับ ตัวนี้เชฟแนะนำให้ลูกค้าใช้ช้อนเจาะไปตรงกลางนะครับ แล้วพอยกขึ้นมาเขายังเป็นลาวาอยู่ด้านในนะครับ ระวังอย่าทานเกลือคำเดียวครับ ระวังเค็มนะครับเอนจอยนะครับเล็กๆครับ คือออริจินอลก็กินกับเกลือ ใช่ครับ แล้วก็ราดตัวน้ำมันเทมะกอกไปทีหนึ่ง อ๋อ ใช่ แล้วเขาก็จะออกจะเลี่ยนๆหวานๆมากครับเชฟเลยตัดตัวเป็นน้ำมันมะกอกออก อืม แล้วก็ให้กินคู่กับเกลือแทน ค่ะ ใช่ครับเอนจอยนะครับ ค่ะ ที่เจ้าของร้านเขาไปกินมาแล้วก็ชอบครับ อ๋อ ใช่ ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณเชฟโอค่ะ ขอบคุณมากครับ ค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยชน